สวัสดีพวกเราทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่อง vulnerability assessment นะครับหรือว่าเครื่องมือสำหรับในการสแกนหาช่องโหว่ในองค์กรเป็นไงครับหัวข้อนี้น่าสนใจถูกไหมนะครับก็ต้องบอกว่าภัยร้ายทางไซเบอร์หรือการโจมตีทางไซเบอร์เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยมันหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นนะครับและการโจมตีทางไซเบอร์นั้นมักจะมากับทางช่องโหว่ถูกไหมครับของระบบต่างๆของซอฟต์แวร์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในองค์กรเรานะครับแน่นอนว่าเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปดูด้วยตัวเองแบบแมนนวลนะครับต่อให้เราไปศึกษาหรือก็ไปรับอินโฟเมชันจากช่องต่างๆหรือจากแหล่งเว็บไซต์ต่างๆที่รายงานว่ามีช่องโหว่นะแม้ว่ามันมีเว็บไซต์ที่มันมีรายงานว่า VMware มีช่องโหว่ Windows Server มีช่องโหว่หรือแม้กระทั่งนะครับ vCenter มีช่องโหว่ใช่ไหมครับ Nutanix มีช่องโหว่ Proxmox มีช่องโหว่ Exchange Server มีช่องโหว่ Linux มีช่องโหว่หรือแอปพลิเคชันต่างๆ Apache Web Server มีช่องโหว่เหล่านี้ครับเราสามารถแหละที่จะเข้าไป get information ได้เข้าไปดูได้แต่มันไม่แมทช์กับความเป็นจริงในองค์กรเราความเป็นจริงที่เราต้องการนั่นก็คือเราต้องการที่จะในบริบทขององค์กรเราบริษัทเราอยากจะสแกนปราดนะครับเห็นเลยว่าระบบเราเนี่ยมีช่องโหว่มากขนาดไหนและช่องโหว่ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างระดับความรุนแรงขนาดไหนนะครับระดับความรุนแรงขนาดไหนนะผมจึงเอาหัวข้อนี้มาคุยให้ฟังเพราะมันน่าจะเกิดประโยชน์นะครับถ้าเราเป็นคนไอทียุคใหม่ในแง่ของการจัดการความเสี่ยงขององค์กรนะครับอย่าลืมนะว่าเมื่อมีช่องโหว่หมายถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับและเราเองก็ต้องการคำแนะนำว่าแล้วเกิดช่องโหว่เหล่านี้ขึ้นมานั้นเราจะจัดการมันอย่างไรอย่างถูกต้องถูกไหมครับเราต้องการไกด์ไลน์เราต้องการคำแนะนำหรือเอาจริงเราต้องการนะครับผู้รู้คอยจับมือทำด้วยซ้ำนะแน่นอนผู้รู้อาจจะไม่ได้มีเวลาไปจับมือเราทำเราจะต้องมีเครื่องมือที่ดีตรงนี้คือไฮไลท์สำคัญนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับอยากให้พวกเราที่เข้ามาดูคลิปช่อง Tech Adopt นี้นะครับกด subscribe หรือกด follow ติดตามช่อง Tech Adopt จะมีความรู้ดีๆแบบนี้มาให้พวกเราอยู่สม่ำเสมอนะและก็หากสิ่งที่ผมทำมันมีคุณค่าและก็ตรงกับอุดมการณ์ของพวกเราทุกคนนะครับรบกวนพวกเราเนี่ยกดจอยได้เลยนะครับจอยเพื่อสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับซึ่ง Tech Adopt เองเนี่ยมีเลเวลก็คือเหล่าแฟนพันธ์แท้สาวกและก็ VVIP ของ Tech Adopt นะครับอันนี้ก็ตามศรัทธาตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ Subscription แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์กันและคอนเทนต์ที่ผมสร้างนั้นนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากพวกเรานะฮะวิทยาทานใดๆที่ผมทำก็ขอให้ทุกท่านที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt นั้นทุกคนได้เช่นเดียวกันครับนะอย่าคิดว่าบุญกินไม่ได้นะครับมันจะกลับมาตอบสนองพวกเราในวันหนึ่งแน่นอนหรือทันทีแน่นอนนะนั่นคือความสุขใจสบายใจมันเกิดขึ้นในใจเหมือนที่ผมเอาความรู้ดีมาฝากครับต้องใช้เวลาในการที่จะทำคอนเทนต์เหมือนกันแต่ก็มีความพึงพอใจที่ได้ทำแล้วก็มีความสุขใจนะครับทีนี้เนี่ยในเครื่องมือในสไลด์นี้ในคลิปนี้ที่คุยให้ฟังเครื่องมือที่นะครับจะเอามาคุยให้ฟังเนี่ยชื่อว่า Tenable Nexus นะครับเป็นโปรแกรมในการสแกนหาช่องโหว่ผมจั่วไว้ให้ก่อนนะครับซอฟต์แวร์ที่เราเอามาคุยให้ฟังนั้นนะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อ Tenable Nexus นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีเดโมให้ดูด้วยนะครับถามว่าทำไมเอามาให้ดูก็ต้องเล่าให้ฟังว่าผมมีเคสนะครับที่ผมได้ Deliver Nexus Professional ให้ลูกค้าผมนะพี่รักก็เล่าให้ฟังตรงไปตรงมาว่าก็มีลูกค้าที่ต้องการสแกนภายในองค์กรของเขานะครับเพื่อจะให้รู้ตนเองเพื่อป้องกันหาทางป้องกันก่อนและที่สำคัญมันไปอุด compliance ต่างๆที่องค์กรเขาต้องท
รวมทั้งเรื่องของการออดิตต่างๆด้วยนี่คือโจทย์ที่ผมเองเนี่ยได้ deliver ให้ลูกค้าและความรู้ดีๆตรงนี้เนี่ยก็เอามาเผื่อแผ่พวกเราว่าองค์กรพวกเราเนี่ยในยุคนี้มันเป็นยุคที่จะต้องซีเรียสให้ความสำคัญกับเรื่องจัดการช่องโหว่ถ้าเราไม่จัดการเราอาจจะโดนจัดการก่อนถูกไหมก็ถึงเป็นหัวข้อที่พี่ลักษณ์เอาประสบการณ์ที่ได้ทำจริงแหละแล้วเอามาคุยให้ฟังนะครับโซลูชันที่ผม deploy เนี่ยเรียกว่าชื่อว่า Nexus Professional นะครับเป็นเครื่องมือสแกนหาช่องโหว่สแกนนะครับหาช่องโหว่ภัยคุกคามที่มันเกิดขึ้นในองค์กรของเราแต่ละคนนะครับมันจะสแกนหาช่องโหว่นะครับแล้วก็รายงานว่าไอ้ช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Windows Host Server อุปกรณ์อะไรต่างๆมันจะประเมินว่าสแกนแล้วความเสี่ยงอยู่ในระดับไหนแต่ลักษณะของการสแกนนะครับความเสี่ยงหรือการหาช่องโหว่มันจะเป็นเรื่องช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับหรือที่เรียกว่า point in time นะมันไม่ใช่สแกนแล้วมันหมายถึงตลอดไปมันจะหมายถึงในช่วงเวลาที่เราต้องการที่จะพิสูจน์ทราบหรือมีข้อมูลว่าองค์กรเรามีข้อมูลช่องโหว่ใดๆบ้างที่เกิดขึ้นเราสแกนสมมติวันนี้วันที่20เดือนกุมภาพันธ์2567เวลา 11:38 นาทีเราสแกนช่วงเวลานี้เริ่มต้นจากเวลานี้จนกระทั่งเสร็จนะนั่นแหละมันคือช่วงเวลานี้เท่านั้นที่บ่งบอกว่าช่องโหว่นี้มีและหลังจากนั้นอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าอาจจะถูกอัปเกรดไปอัปเดตไปแล้วแพทช์ไปแล้วหรืออะไรต่างๆนะครับแน่นอนว่านะในซอฟต์แวร์พวกนี้นอกจากจะมาสแกนแล้วมันยังมีพวกเทมเพลตต่างๆที่เป็นรีพอร์ตเทมเพลตนะครับรวมทั้งเทมเพลตของการสแกนแอปพลิเคชันสแกน Active Directory สแกน Windows Server สแกนเขาจะมีเทมเพลตให้เลือกใช้ให้สแกนนะครับพอเราสแกนให้เลือกได้อย่างถูกต้องนะในหมวดหมู่ที่เราสนใจพอสแกนเสร็จปุ๊บมันจะรายงานช่องโหว่ให้เราเห็นซึ่งแน่นอนว่านะ Nexus เนี่ย นะครับ Nexus Professional เนี่ยโทษทีนะเราสามารถเข้ามา search นะครับเนี่ย Nexus Professional เข้ามาที่เว็บนี้ครับ Nexus Pro ได้เลยนะครับจริงๆ Nexus เนี่ยนอกจากนะ Professional แล้วมันยังมี Nexus Expert มันแตกต่างกันนะครับมันแตกต่างกันเดี๋ยวเข้าเว็บ Tenable นะครับแล้วก็มาดูที่ Product นะมาดูที่ Product ตรงนี้นะครับมี Tenable Nexus นะครับจริงๆมันมี Edition หนึ่งที่ชื่อ Essential เนี่ยมันก็น่าจะเป็นตัวฟรีนะครับแต่เผอิญว่าผมเองไม่ได้ไปแกะว่า Essential เองเนี่ยมันมีข้อจำกัดด้านการสแกนอย่างไรบ้างนะครับอันนี้นะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะก็นะครับที่ผมได้ deliver ไปคือตรงนี้ครับ Nexus Professional Tenable Nexus มันคือ Global Gold Standard Vulnerability Assessment นะครับ Built for the Modern Attack Surface นะซึ่งถ้าเป็น Professional Unlimited มันจะมีความต่างกับ Expert คือ Edition ที่ราคาสูงที่สุดแล้วนะครับที่ราคาสูงกว่าแล้วนะครับถ้าเป็นความต่างก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ Unlimited ถ้า Professional Unlimited IT Vulnerability เห็นไหมครับ Configuration Compliance and Security Audit Use Anywhere Configuration Report นะครับก็ที่ Thailand เองเนี่ยอย่างที่ White Solution เองเนี่ยก็เราก็เป็นตัวแทนขายเรามี distributor ที่เราทำงานด้วยนะครับอบรมแล้วก็เข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับส่วนถ้าเป็น Expert เห็นไหมครับเขาจะมี500 Template สำหรับสแกน Policy อันนี้ยิ่งจะ compile กับ Policy อย่างหลากหลายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็น number one เห็นไหมครับเป็น number one ในเรื่องของ accuracy Nexus Industry Lowest Positive และเนี่ย Rate Six Sigma เขาเองเนี่ยได้รับการยอมรับในแง่ของการทำ vulnerability assessment นะครับทั่วโลกนะดังนั้นนะครับเวลาที่พวกเราพูดถึงการสแกนหาช่องโหว่เครื่องมือตัวนี้เนี่ยพอมันสแกนแล้วมันจะรายงานเกี่ยวกับ CVE มันจะรายงานเกี่ยวกับ CVE
นะครับ CVSS นะ CVRSS ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังว่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับเข้าสู่เนื้อหาคือ เนี่ยฮะลักษณะของการสแกนพอสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถตั้งรูปแบบการสแกนของเราได้นะสแกนได้อย่างหลากหลายตามเทมเพลตที่มีพอสแกนเสร็จมันจะรายงานเลยโฮสต์แต่ละโฮสต์มี vulnerabilities นะอะไรบ้างแน่นอนว่าสีเห็นไหมครับสีเข้มสุดน้ำตาลเข้มมากเลยคือ critical นะครับสีส้มลงมาต่างๆนั่นก็คือ level ในที่นี้จะบอกว่าเนี่ยนะครับเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะอันนี้มันไม่รู้มันชี้เมาส์ที่ไหนนะไอ้ตรงเนี้ยแต่เบสิกมันคือ Basic Network Scan นะครับ Severity Based CVSS Version 3นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อไปว่ามันคืออะไรนะครับทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเพื่อปูให้เราเข้าใจก่อนคำว่าการสแกนหาช่องโหว่เวลาเราเจอช่องโหว่มันจะมีคำหนึ่งที่เมื่อกี้เห็นอยู่นั่นก็คือ common vulnerability and exposure นะครับ exposure หรือวงเล็บ CVE คุ้นไหมครับ CVE เนี่ยมันจะมีหมายเลข common vulnerability and exposure ว่า CVE เนี่ยหมายถึงช่องโหว่อะไรนะซึ่งไอ้ CVE เองเนี่ยมันเป็นโครงสร้างเป็นชื่อนะความปลอดภัยองค์กรที่ตั้งขึ้นก็คือองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรนะครับชื่อ MITRE เนี่ยอ่านว่า MITRE Corporation แล้วกันมันอาจจะอ่านอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเพิ่งสนใจเรื่องตรงนี้แล้วกันนะครับเขาก็บัญญัติคำว่า Common Vulnerability Exposure เมื่อสแกนหาเจอช่องโหว่ก็ควรจะมีการประกาศว่าช่องโหว่นั้นน่ะของโปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้แอปนั้นแอปนี้เซิร์ฟเวอร์นั้นเซิร์ฟเวอร์นี้โฮสต์นั้นโฮสต์นี้ operating system นั้น operating system นี้มันมีช่องโหว่นะมันนะ CVE เป็นคำอภิธานนะของช่องโหว่นะครับดังนั้นเราก็จะเห็นไหมครับเนี่ย CVE ตามด้วยชื่อปีพศตามด้วยหมายเลขของช่องโหว่นั้นๆนะหมายเลขของช่องโหว่นั้นๆนะครับมันยังมีองค์กรอื่นนะครับที่ทำเรื่องนี้เหมือนกันแต่เขาประสานกันเขาเรียกว่า NVD หรือ National Vulnerability Database นะซึ่งไอ้พวกนี้เข้าประสานงานกันและมันเกี่ยวข้องกันแต่รายละเอียดมันอาจจะแตกต่างกันมากขึ้นนะครับการระบุค่าของ CVE มันจะบวกปีบวกหมายเลขนะครับตัวอย่างเช่น CVE 2020เนี่ย-2020 28188นะครับทุกแอปพลิเคชันทุกระบบในโลกนี้ปัจจุบัน VMware Proxmox Nutanix Exchange Windows Server Service Firewall หรือแม้แต่เว็บเซิร์ฟเวอร์ Docker Kubernetes อะไรต่างๆนะครับนะมันจะมีช่องโหว่กันทั้งนั้นและนะ CVE เนี่ยพอเขามีการกำหนดขึ้นมาใช้งานเนี่ยนะค่า CVE ก็สามารถที่จะบอกและมีการกำหนดเพื่อให้เป็นความเข้าใจโดยทั่วกันนะครับ CVE เองเนี่ยณปัจจุบันมันจะมีองค์กรที่สามารถที่จะเข้าไปจัดการหมายเลข CVE ได้นะครับซึ่งที่เราทราบกันก็คือบริษัทพาณิชย์ต่างๆเนี่ยเขาจะได้อนุญาตก็คงมีกระบวนการแหละนะครับในการที่จะสามารถประกาศหมายเลข CVE ได้นะครับเขาเรียกว่า CVE Numbering Authority องค์กรที่สามารถที่จะประกาศนี่ครับได้รับสิทธิ์การตั้งหมายเลข CVE มันเรียกว่า CVE Numbering Authority CNA นะครับไม่ใช่ CCNA นะ CNA รายชื่อของบริษัทเหล่านั้นก็ได้แก่ Adobe Apple Cisco Linux Google HPE IBM Microsoft ทุกยี่ห้อล่ะที่อันนี้999นะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้ผมเอามาจากเว็บ antivirus.in.ts/tip1731.html นะครับสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้จะได้เข้าใจมีความรู้ลึกถึงข้อมูลเกี่ยวกับ CVE หรือ Common Vulnerability and Exposure ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่า CVE ต่างๆก็จะบอกว่า CVE นี้ description คืออะไร reference อะไรนะครับเกิดขึ้นในวันไหนเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปดูได้ซึ่งแน่นอนพวกเราก็เห็นเราใช้ VMware อย่างเงี้ย
ก็จะมีนะครับรายงานช่องโหว่นะก็จะมีการแจ้งนะครับ CVID รายงานช่องโหว่เขาจะมีแจ้งแต่โดยทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเป็นไปประกาศได้แต่สามารถที่จะเข้าไปได้ด้วยเหมือนกันแต่อันนี้ผมไม่เคยทำนะครับสมมุติว่าเราเจอพบช่องโหว่นะครับต้องการรายงานข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในฐานข้อมูลของ Common Vulnerability and Exposure หรือว่า CVE เนี่ยก็สามารถที่จะส่งข้อมูลไปหลายช่องทางนะครับเพื่อติดต่อไปยังบริษัทที่ได้รับสิทธิ์ในการทำ CVE CNA CVE Numbering Authority นะครับเข้าไปแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ไม่ใช่ประกาศด้วยตัวเองนะเข้าไปประสานงานกับองค์กรเหล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเองจะรับเราหรือเปล่านะครับเมื่อมีการรายงานเรื่อง CVE นะครับ Common Vulnerability and Exposure แล้วนะครับการประเมินมันจะมีการประเมินนะการประเมินว่าไอ้ช่องโหว่ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในระดับความรุนแรงระดับใดนะครับซึ่งระดับความรุนแรงที่เขาเอามาประเมินเนี่ยนะครับได้รับการประเมินจาก National Vulnerability Database NVD องค์กรนี้เป็นองค์กรให้เรตติ้งนะครับโดยนะ Common Vulnerability Scoring System เนี่ยตัวย่อมันคือ CVSS ซึ่งให้จำไว้ว่า CVSS เนี่ยมันคือคำศัพท์ย่อที่บอกถึง Common Vulnerability Scoring System โดยถ้าสกอร์มันมีคะแนนคือ CVSS อยู่ในระดับ2มี2รูปแบบเวอร์ชัน 2.0 สำหรับความรุนแรงต่ำสีส้มแล้วก็มี range ด้วยนี่ครับมี range ด้วยต่ำอยู่แล้วโล 0.0 ถึง 3.9 ก็ไม่ได้รุนแรงคือต่ำมากนะครับ medium high นะครับถ้า high ของเลเวลนี้ก็ยังถือว่าเป็นเลเวล2แต่ถ้าเมื่อไหร่ขึ้นเลเวล3ต้องรีบ patch ต้องรีบโฟกัสแล้วก็หาทางที่จะแก้ไขนะครับเอาห้องจริงก็ต้องจับตาตั้งแต่ CVSS v2 แต่ซอฟต์แวร์ที่มันได้มาตรฐานสูงมันจะสามารถที่จะสแกนหาโดยอ้างอิง CVSS v3 ไม่งั้นก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับนั่นแหละนะครับอันนี้รายละเอียดตรงนี้เข้าไปอ่านนะครับผมขอรีเฟอร์แล้วขอบคุณเว็บ antivirus.ia.th แล้วก็เข้าเอามาจากทิป thaiware.com ที่มาก็ตามนี้เลยนะครับให้เครดิตนะครับไม่ใช่คอนเทนต์หรือ knowledge ที่ผมสร้างขึ้นแต่ผมเองก็ไปเอาข้อมูลความรู้มาเพื่อที่จะประสานและอธิบายต่อกับพวกเรานะครับทีนี้ Nexus เนี่ยนะเราสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยเป็น trial มันให้ try 7 วันนะ Nexus try ได้7 วันเข้าไปกรอกนะครับเนี่ยสามารถที่จะ try ได้7 วัน try ฟรีได้7 วันนะครับพอ7 วันเสร็จปุ๊บมันก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น community edition นะครับถ้า buy ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งลักษณะการซื้อคือเป็น subscription 1 ปี 2 ปี 3 ปีอย่างที่ผมขายเนี่ยผมขายเป็น3 ปีให้ลูกค้านะครับซึ่งเขาก็เอาไปทำการสแกนเพื่อที่จะได้ข้อมูลว่าในองค์กรเขามีช่องโหว่อะไรบ้างเพื่อที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการหาทางป้องกันเราอาจจะไม่ได้แก้ไขช่องโหว่ทุกอันเพราะมันอาจจะอยู่ CVSS CV อะไรนะเมื่อกี้คำศัพท์ที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆนะคำศัพท์ที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆมันคือ CVSS v3 โทษทีนะพวกเรานะครับเรามาดูนะอันนี้ก็ซื้อเป็นแบบรายปีนั่นแหละนะครับในไทยก็มีถ้าสนใจก็แจ้งผมก็ได้นะจริงๆก็ต้องบอกพวกเราอย่างนั้นนะครับมีปลั๊กอินเพียบแหละนะครับโอ้เยอะนะครับแหล่งความรู้ในนี้เอาห้องจริงก็เยอะนะก็เยอะพอสมควรทีนี้เรามาดูครับพอเราติดตั้งเสร็จแล้วมีไฟล์ OVA มีไฟล์ ISO จะมา deploy เองเป็น Linux เป็นอะไรก็มีนะครับถ้าไม่ต้องการเสียในแง่ของลิขสิทธิ์ของ Windows นะครับแต่นี้ Windows ที่เราใช้เนี่ยมันเป็น trial นะครับอันนี้
นะก็เป็นผมให้ดูมันเป็นเชิงแลบแล้วล่ะนะให้พวกเราดูนะครับพอติดตั้งเสร็จติดตั้งยากไหมไม่ได้ยากเราดาวน์โหลดนะครับเราดาวน์โหลดตัวติดตั้งมาสงสัยผมดีลิทไปแล้วนะครับดาวน์โหลดตัวติดตั้งมาพอติดตั้งเสร็จนะใช้เวลาติดตั้งแป๊บหนึ่งนะก็ตั้งชื่อ administrator ในตอนแรกนะ user ตรงนี้ก็จำไว้นะครับหน้าตาของ Nexus Tenable ก็โดยรวมก็เป็นอย่างนี้นะครับมีเรื่อง policy มีเรื่อง plugin มี customize report นะครับใส่โลโก้ขององค์กรเราพอออก report ปุ๊บมันก็จะเป็นขององค์กรเรานะครับ Terra Scan บางอันมันก็ต้องการอัปเกรดเป็น expert นะครับหรือ Thai expert evaluate อย่างเงี้ยนะก็ทำได้นะครับเวลาเราอยากจะเทสก็สามารถที่จะทดสอบเรื่อง expert ต่างๆพวกนี้ได้นะเทสให้เต็มที่เลยแต่ว่ามีเวลาแค่7วันนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยลักษณะก็คือเขาจะให้เราเนี่ยทำการสแกนนะ new scan นะครับอันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่ new scan เดี๋ยวมาดูสแกนที่ทำไว้ก่อนดีกว่านะครับอันนี้นะครับ TA Web Application Test ผมเทสเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับเสร็จปุ๊บมาดูตอนที่เขาให้เราสร้างมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับนะแต่วิธีเอาไปแอพพลายใช้นะสร้างเสร็จปุ๊บเรียบร้อย My Scan มันก็จะระบุสแกน Schedule ยังไง Discover อะไรบ้างนะพอร์ตนี่นะครับมีปลั๊กอินอะไรที่เกี่ยวข้องไหมนะครับนะพวกนี้รีพอร์ตเป็นยังไงต้องการรีพอร์ตยังไงบ้าง Output Display อะไรยังไงบ้างนะครับ Host Report Response and Ping อยากได้อะไรก็ใส่เข้าไปเพื่อทดลองได้เลยในช่วงนี้นะครับพอเสร็จก็เซฟทั้งนั้นเมื่อกี้นะครับพอเสร็จก็มันจะมีปุ่มเซฟนะอันนี้เรามาดูเพราะว่าผมต้องการที่จะไม่ได้มา enable ในลักษณะที่ว่าติดตั้งยังไงคอนฟิกยังไงแต่ให้เราดูว่าตรงนี้โฮสต์นี่ครับอันนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยเราตั้ง schedule scan ไว้นะครับอย่างเช่นเรามีโฮสต์ตัวนี้นะเดี๋ยวแบ็กกลับมากันเราจะสังเกตเลยว่ามีหลายโฮสต์ที่มัน critical เนี่ยเบส security base ของเขาคือ CVSS นี่ครับเห็นไหม default คือ CVSS 3หมายความว่าในการสแกนของ tool เนี่ยให้ความสำคัญในการหาช่องโหว่ที่ร้ายแรงนะครับพอสแกนเจอแล้วก็ดิวดาวเข้าไปยังเซิร์ฟเวอร์ต่างๆได้เขาก็จะอธิบายนี่ครับเหมือนอย่างนี้นะอธิบาย vulnerability ของโฮสต์นี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับพอเข้าไปก็แบบ HP integrated light firmware multiple issue นะครับ CGI abuse อะไรเนี่ยนะครับเนี่ยเขาจะอธิบายให้ฟังนะครับเราสามารถคลิกเข้าไปได้เลยเนี่ยนะอันนี้เซิร์ฟเวอร์มันเป็นเซิร์ฟเวอร์นะเขาจะบอกว่าเนี่ยมีช่องโหว่เยอะนะครับ critical เลยคืออันนี้นะครับ description คือ version number of remote HP integrated ILO 4 server affect multiple unspecified allow remote attack เนี่ยนะแล้วเขาก็ solution ก็คือ upgrade HP integrated firmware เป็นเวอร์ชันนี้เห็นไหมครับสิ่งที่ได้ก็คือเขาก็จะบอกว่าคุณจะต้องไปแอคชั่นอย่างไร solution คือไปทำอะไรนะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องไปอัปเกรดเฟิร์มแวร์ของ ILO ให้เป็นเวอร์ชันนี้เพื่อที่จะฟิกปัญหาตรงนี้เห็นไหมดีไหมนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันโคตรเจ๋งสำหรับคนที่ดูแลระบบ IT และดูเรื่อง Security ขององค์กรนะครับอย่างเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้พอคลิกเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นได้ว่าApache เป็น Apache Web Server นะครับก็มี description อธิบายต่างๆให้ solution คืออัปเกรดเป็น Apache 2.4.56 นะ 2.4.56 ส่วนวิธีการนั้นนะก็คงต้องเข้าไปดูนะครับมันบอกไหมว่าเป็น CB อะไรด้านนี้ก็เป็น rich information นะครับ
นี่ครับนี่มีหมายเลข CVE โทษทีนะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะครับมีหมายเลข CVE นะคลิกได้เลยมันก็จะวิ่งเข้าไปที่ NVD National Vulnerability Database เนี่ยเข้ามาที่นี่เห็นไหมก็จะรายงานก็จะมี information ให้ว่าไอเนี้ยคืออะไรนะครับอันนี้คืออะไรเป็น CVS เวอร์ชัน3เลยนะอันเนี้ยนะครับ critical ต้องทำยังไงนะ vendor advisor อันนี้ก็อาจจะต้องไปติดต่อ vendor จะฟิกปักอย่างไรจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับก็คงเป็นกระบวนการที่แน่นอนว่าต้องอาศัยความเชี่ยวชาญแต่เราเริ่มรู้แล้วว่านะครับซึ่งจริงๆแล้วเชี่ยวชาญในที่นี้ก็คือ security engineer ในองค์กรเรานั่นแหละสามารถที่จะเข้าไปไล่ดูแล้วก็ดูวิธีแพทช์แน่นอนว่าวิธีแพทช์เองสมมุติต้องทำนะครับสิ่งที่พวกเราต้องคำนึงถึงเสมอก็คืออย่าไปทำกับโปรดักชันนะครับต้องเทสในสภาพแวดล้อมเทสก่อนหลังจากสแกนเห็นแล้วแพทช์แล้วเช็คดูว่ามีปัญหากับแอปพลิเคชันในองค์กรหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะต้องดูในแง่ของการป้องกันความเสี่ยงเนี่ยนอกจากสแกนเจอว่ามันมีช่องโหว่แล้วสิ่งสำคัญก็คือคุณก็ต้องไปดูว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันจำกัดการเข้าถึงได้หรือไม่มันป้องกันการ access แบบคอนโซลได้หรือไม่แล้วก็ที่สำคัญมันไม่ถูก public ออกไปโดย RDP โดยอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมคนที่มีสิทธิ์ในการ access เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้มีไม่กี่คนถูกไหมและคนเหล่านั้นหรือคอมพิวเตอร์เหล่านั้นถูกป้องกันอีกชั้นหนึ่งก็คือมีสแกนไวรัสมีการอัปเดตแพทไม่มีช่องโหว่เช่นเดียวกันใช่หรือไม่เพราะมี authority สูงในการสามารถที่ access server ได้นี่เกี่ยวข้องกันมากนะครับนะเห็นไหมกลับมาตรงนี้นะครับกลับมาที่ตรงนี้นะอัพขึ้นมาได้เลยนะครับเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เห็นไหมครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับโอ้เยอะเลยนะเยอะเลยจะเจอทำให้เราเห็นเอ้ยมันมีช่องโหว่เยอะขนาดนี้เหรอนะครับโอ้นี่น่าคิดผิดนะเห็นไหมครับสแกนเราก็ไม่ได้กดปริ้นนี่มาที่ My Scan อีกอันนึงสแกน Active Directory นะครับเวลาทำสแกนเนี่ยเขาจะมี target อะไรเนี่ยครับ target general นะใส่ credential ไปด้วยถ้าคุณก็สามารถใส่ credential เข้าไปได้เลยนะครับเพื่อที่จะให้มันสแกนได้ลึกไม่งั้นก็ไม่มีสิทธิ์นะครับสมมุติว่าผมนะแป๊บนึงนะฮะมองไม่เห็นนะข้างล่างนะเซฟปึ้งเซฟเรียบร้อยปลั๊กอินback to นะครับเราสามารถที่จะlaunchสแกนได้เลยนะมาที่นี่นะครับ AD ใช่ไหมครับเนี่ยกด launch ได้เลยสแกนเขาจะ on demand สแกนอันนี้คือ on demand สแกนหลังจากแก้ค่า setting configuration ต่างๆนะครับอันนี้พอสแกนอันนี้สแกนแบบ OS identifier เพราะมันมี plug in rule อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยนะไม่ใช่โฟลเดอร์ new scan นี่ครับเทมเพลตที่ว่านะอันนี้เป็นเดโมนะครับเทมเพลตเขามีถ้าตัวจริงนะน่าจะมีเทมเพลตเยอะมากกว่านี้นะครับมีเทมเพลตเยอะมากกว่านี้พอเราสแกนเสร็จเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ Export ออกไปได้เป็น PDF เป็นอะไรได้แต่ว่าเดโมมันไม่มีนะครับเดโมไม่มีแล้วรีพอร์ตก็สามารถที่จะนะครับ
export report ได้เนี่ยว่า vulnerability operation ทำยังไงเป็น HTML นะครับก็จะได้เนี่ย report นะครับแบบนี้ออกมาว่าจะต้องเอาไปทำยังไงบ้างเป็น operation อันนี้เมื่อกี้ report operation นะครับ server นี้ solution คืออะไรก็จะบอกก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ security engineer ก็ไปทำงานต่อเป็นต้นนะอันนี้เป็นต้นนะให้ดูเห็นไหมครับว่าการที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีๆที่เจ๋งๆมันก็จะทำให้เรามีนะครับเหมือนตาทิพย์นะครับเราอยากจะรู้ว่าอะไรที่มันเป็น critical ช่องโหว่ที่มัน critical เราสามารถที่จะใช้ tool ตรงนี้ในการที่จะสแกนแทนที่จะไปนั่งอ่านนะว่าเกิดรายงานช่องโหว่อะไรบ้างแล้วของเราเจอไหมนะครับเราเองก็อาจจะยังไม่ได้เชี่ยวชาญมากในการที่จะพิสูจน์ทราบหรอกว่าไอ้ช่องโหว่ของระบบนี้ที่ถูกประกาศของเราองค์กรเราเนี่ยมีหรือไม่เราก็ต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีๆอย่างเงี้ยเอามาทุ่นแรงนะครับอันนี้ผมก็ขอที่จะแนะนำพวกเราเลยนะครับองค์กรไหนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย security ต่างๆแนะนำเลยจะต้องมีของมันต้องมีนะครับจำเป็นนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อทางผมมาก็ได้นะครับเรามีโซลูชันพวกนี้อยู่และ deliver ให้กับลูกค้ามี reference site นะครับแต่อาจจะเปิดเผย reference site ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีกฎหมายเรื่องป้องกันการเปิดเผยข้อมูลของแหล่งนะครับแต่มีแน่นอนที่เราเคยทำก็เอามาเล่าให้พวกเราฟังครับนะคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์นะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะกด Subscriber ช่อง Tech Adopt ไว้ถ้าสิ่งที่ผมทำเกิดประโยชน์กับพวกเราทุกคนอยากสนับสนุนก็กดจอยได้เลยครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ